ครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับเรือนาราก็จะเป็นแบบว่าเป็นเรือนะครับเรือที่เป็นผู้ชายเทพครับที่เราจำไม่ได้ก็เป็นพี่กัปตันแล้วก็พี่ไม่ได้ครับก็เป็นจริงๆแล้วในเรื่องจริงๆเราเป็นรูปแบบไม่ใช่รูปแบบแท้ที่เราไม่ได้เป็นตัวเลยว่าเราเป็นพ่อเด็กๆมาแล้วนะครับก็เป็นช่วงที่เข้ามาในบทบาทมันเป็นช่วงที่อายุไป17 ปีแล้วเนี่ยเราแต่ตอน17 ปีนะครับก็เป็นเด็กที่ทำใจแล้วก็เป็นเด็กที่สนดื้อมากเลยครับก็แบบว่าเล่นไปมีไก่ชนเล่นแบบเล่นการพนันไม่ได้ก็จะแอบไปเที่ยวตามสาวชายเป็นแบบว่าเป็นคนแบบใจนักเลงกันอะไรเงี้ยเจออะไรเงี้ยมีปัญหาอะไรเราสู้เขาเอาใหญ่กว่าแล้วหรอยังไม่มีโอกาสได้เวิร์กช็อปครับแต่ว่าเป็นในโอกาสได้อ่านตอนแรกตอน2ตอน3แล้วก็มันเข้าใจได้ก็เป็นอะไรที่มันไม่ได้ยากมากเจนแล้วพี่สามารถขยับต่างๆไหมแต่ผมเองในการโดยการแสดงโดยที่กับทางและก็แม่ว่าเรื่องไม่รู้ต้องโดนอย่างแต่ว่าจบเก็บไปโดนไม่โดนจะไม่ในเรื่องจะไม่ได้มีโดนว่ามีนางเอกปล่อยทำงานนางเอกเขาจะเป็นคนแบบกากันที่แบบว่าที่แต่เราตัวที่แบบเหมือนแบบเราที่เราไม่เคยรู้เราก็คิดว่ามีอะไรสักอย่างอะไรวะแบบชอบแกชอบพูดวายชอบแบบไปยุ่งชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นเพื่อนกันมาเป็นเด็กแหลกกันเป็นเพื่อนกันไม่ผ่านร้อยนะเรื่องแรกเรื่องที่ถ้าพีเรียนจริงถ้าเป็นยุคที่เราก็จะเป็นเรื่องที่2เป็นลูกตอนนั้นเล่นที่การปล่อยการแล้วไม่มีครับให้น้องๆเจนใหม่ถอดกันดีกว่าอย่าไปดูนานๆแล้วตอนนี้มันเป็นด้วยครบเลยนะยังอยู่เลยว่าเป็นหมีไปแล้วเริ่มเป็นหมีแล้วฮะหลังๆนี่ก็แบบว่ามีตู้ก็เริ่มมีครับซึ่งมีตู้ว่าได้ปะไม่ได้นะมันไม่ได้มองอย่างนี้อ่ะมองเดียวโอ้โหขอโทษนะฮะพี่ฮัทพี่ฮัทฟังมากเพื่อนผมเป็นคนทำงานเข้าใจมากก็ไม่ได้มีใครเลยก็แล้วก็แต่ความอยากมันเป็นไม่ผมบอกไปถึงแล้วแต่ความไอซีไม่ได้แล้วเดี๋ยวมาดูลูกมันเล่าลูกเขาจะดีมากว่าเราไม่ชอบเรื่องผ้าเท่าไหร่ประเด็นอยู่ผมว่าเป็นชีวิตอย่างนี้ก่อนกลับมานี่ไปไหนเนี่ยไปไหนยุคนี้ก่อนแต่ก็คือไปก็เป็นแต่ก็คือมันไม่ได้เราไม่ได้แบบความใหญ่อะไรเนี่ยคิดตลอดเลยอ่ะไม่เจอนานนะเก่งใช่ไหมแล้วราคาแค่ครับได้ดีหน่อยครับใช่ด้วยครับปกติก็จะดูตามไม่ใช่กรีนไม่ต้องแชร์กรีนเลยครับไม่ครับหรือว่าเบื่อเฉยก็แค่ไม่ได้อยากเล่นแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนคิดแต่จริงใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เรื่องนี้ใช่เป็นการจัดการที่ตัวเองมากกว่าครับรู้สึกว่าเรื่องของสองเป็นคนเดียวนะคนอื่นจะไม่เป็นก็ได้คนที่เริ่มมีสังคมในโลกโซเชียลอะไรเงี้ยกลายเป็นพ่อแม่ได้ตอนนี้เรากำลังทำงานในไม่มีเวลาเกิดมาลองดูว่าเราชีวิตมันหนักไว้ในที่ทำงานกลับมาก็ยังนั่งเล่นมานั่งคิดพยายามอัพรูปคิดแคปชั่นนี่นั่นสังคม
ไม่ follow มึงไม่ follow กูก็งอนกัน ไม่ได้ลงงานไม่ได้ลงฐานไม่ได้ลง มันมีปัญหากันซึ่งว่ามันเราก็ตัดสิ่งที่มันไม่จำเป็นในชีวิตของเวลาให้มันชีวิตจะได้เบาลง เข้าใจที่แต่ยังว่าผมมีแตกบ้าง นั่นเป็นเรื่อง ทะเลาะกับเมน เป็นเรื่องปกติอย่าไปทำจานนะครับเพราะว่าในเรื่องไม่ได้รู้จักมันรู้ว่าเราไม่นานอย่างนั้นแล้วขนาดที่ต่างแต่เพราะว่าส่วนแย่อะไรก็รู้สึกว่าอยากตัดอะไรออกในชีวิตบ้างเนี่ยเราจะได้โฟกัสไป ตัดออกเลย แล้วเราลดแอคเคาท์ไปแล้วยังครับยังไม่ได้คิดไปทางนี้ฮะ เอาเล่นแล้วจะติดตามได้ยังไงครับบอกไปดูแบบ ก็ติดตามทำงานครับก็ไม่ได้เล่นโซเชียลเลยนะครับก็บอกไว้เลยตรงนี้ สโลไลฟ์ไง สโลไลฟ์ครับใช่ถูกต้องเลยเป็นคำนี้เลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เอาจริงๆที่เราเริ่มเห็นว่าที่ทุกคนแบบมีเวลาใจร้อนทำยังไงก็ได้อะไรมันก็เร็วไปง่ายเพราะว่าสมัยก่อนยังจำได้เมื่อก่อนเราจะมีกับใครอะไรเราที่บ้านที่ของผมใช่ยิ่งสมัยจดหมายยิ่งแบบสโลไลฟ์มาเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าอะไรที่มันง่ายเกินไปมันก็จะข้ามมันจะน้อยลงครับครับนี่แหละคุยกันได้เลยครับเจอกันปรึกษากันได้ครับครับผมก็อยากให้ทุกคนลองใช้ชีวิตชาติมาก ทำเองก็ยังติดเองครับนอกจากนี้มีดูข่าว กุ๊กปราบกุ๊กกูนี่ออนแอร์ไปได้2 เทปแล้วครับตอนก็ต่อยกับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังสนุกเลยเล่าเรื่องอยู่นะครับแล้วก็ตอน3นี่สนุกมากแต่ให้ดูเพราะตอน3นี่ผมเองเพราะว่ามัน ถ แซ่ อบ ด มา เสื้อก หมดเลย ผมไม่ได้ถอดครับแต่มีคนที่เซ็กซี่มากในนั้นฮะใครต้องไปดู มี ไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้ชาย คือมันเป็นตอนที่ครับใช่ไหมครับเนี่ยเหรอไอ้กรุ๊ปเหรอครับกรุ๊ปไม่ถอดครับแต่ว่าในเรื่องเป็นช่วงที่คือเราต้องทำสมาธิคนตัวเอง ก็เลยพี่ชายเราเป็นเนี่ยก็เลยลองเป็นเซ็กซี่มาช่วยอยู่ผมก็เลยแบบ เบียดกันไหมช่อง9หน่อย ครับอยากให้ดูครับ นี่เนาะ ครับทุกวันเสาร์นะครับทางช่องวันเวลาครับ ตามเสิร์ฟนะครับ